ช่วงนี้เหรอคะก็จริงๆเพิ่งปิดกล้องไปเร็วๆนี้ก็จะมีเดินสายโปรโมทค่ะซีรีส์เรื่องใหม่ก็คือ Harmony Secret นั่นเองจริงๆตอนนี้ยังไม่จบเหลืออีกประมาณ4 EP ให้ทุกคนติดตามแล้วก็จะมีเดินสายไปแฟนไซน์แฟนมีตในต่างประเทศก็ต้องรอดูว่าไปที่ไหนกันบ้างนะคะถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างจะเป็นสตรอเบอรี่เพราะว่ามันมีความแบบสีแดงสดใสอะแล้วมันก็มีความหวานแต่ก็บางทีก็อมเปรี้ยวรู้สึกว่าชีวิตคนเราน่าจะแบบไม่ได้หวานเสมอไปอยู่คนเดียวเหรอคะรู้สึกเหงามั้งแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเออได้ใช้เวลากับตัวเองก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแย่นะคะจริงๆก็ชอบเหมือนกัน อืมอาจจะเป็นเรื่องที่คิดว่ามีแพลนว่าจะแบบทำงานให้มากจนรับผิดชอบที่บ้านได้แล้วกันค่ะจริงๆคนอื่นน่าจะไม่รู้แต่ว่าจริงๆเป็นความตั้งใจที่จะอยากทำงานให้รับผิดชอบคนในครอบครัวได้ทั้งหมดเลยค่ะส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าเชื่อสัญชาตญาณแรกเสมอค่ะ ใช้คำบรรยายในงานคบเพื่อนหรืออยู่กับเพื่อนเพราะว่าสีสันในชีวิตแล้วกันค่ะเพราะว่าคืออยู่ด้วยตัวเองมันมีความสุขอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้ามีเพื่อนเข้ามาหนูรู้สึกว่ามันเติมเต็มมันก็ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นค่ะจะพูดอะไรก็ได้เลยแล้วก็เป็นตัวเองแบบ100%จะรู้สึกว่าแบบโอเคคนนี้ไม่ต้องมีกำแพงด้วยค่ะก็คือแบบเป็นตัวเองได้เป็น100%เลยต้องดูก่อนว่าคาแรคเตอร์ของซีรีส์เราเป็นประมาณไหนมีก็จะทำการบ้านมาก่อนว่าอ๋อมันมีซีรีส์เรื่องไหนบ้างที่มีคาแรคเตอร์ประมาณนี้มีก็จะไปดูเยอะๆแล้วก็พอมาถึงเวลาปุ๊บมีก็จะอ่านบทแล้วก็อิมเมจินไปก่อนว่าตอนที่เราเล่นน่ะมันจะออกมาประมาณไหนแล้วก็ลองเล่นไปเลยแล้วก็ทำไปเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะมีว่าเป็นแบบนั้นดีกว่า มีว่าต้องค่อยๆฝึกฝนนะคะแต่จริงๆมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นความแบบความสามารถนะของตัวเองหรือว่าของใครแต่ละคนไม่เหมือนกันพวกนี้มีรู้สึกว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เราเป็นคนกล้าแต่ว่าประสบการณ์เราน้อยการที่มีประสบการณ์มาเรื่อยๆมันทำให้เราไม่กลัวที่จะเล่นแล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะทำมากขึ้นค่ะอืมเติบโตเหรอให้เป็นเรื่องความแบบการใช้คำพูดการเดินการทำงานทุกอย่างละกันเหมือนคาแรคเตอร์เรามันก็เป็นผู้หญิงทำงานที่เป็นผู้นำบริษัทแบบหมื่นล้านอะมันเลยทำรู้สึกว่าหลายๆอย่างอะบางทีเราก็อยากเอามาปรับใช้ในชีวิตเราให้มันดูมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องที่งงๆเหรอคะก็ก็ยังเป็นเรื่องนี้อยู่เหมือนกันคือบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราเดินหรือว่าเรานั่งอะคือมันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปแล้วส่วนใหญ่แฟนๆน่าจะเห็นว่าอ๋อเรานิ่งขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นประมาณ EP 5นะคะ มันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนตัวมิวิกากับตัวไอวาลินอะแบบมีปัญหากันแหละ แต่ว่าทะเลาะกันแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนมาลงเอยกันแป๊บหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเขารู้ว่าจุดจบอะมันจะเป็นยังไงก็คือธุรกิจมันต้องมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์เขาอะเขาก็อยากให้มันมีความสุข เขาก็เลยเลือกทำตรงนั้นให้มีความสุขก่อนอะมันเลยเป็นโมเมนต์ที่แสดงความรักด้วยกันนะแต่ว่าต่างคนต่างร้องไห้โดยที่ไม่มีใครรู้ ทำอาหารด้วยกันมั้งคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่หมีชอบแล้วคือถ้าหมีเป็นแฟนคลับนะคะหมีก็คงอยากจะซัพพอร์ตทุกๆอย่างเลยไม่ว่าเขาจะมีงานโชว์อะไรหรือว่ามีงานภาพยนตร์ซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือการซัพพอร์ตในการดูซีรีส์ของเขานะคะยังไงก็ฝากติดตามนิตยสารเพอร่าด้วยนะคะเร็วๆนี้มีทั้งหมด4ลุคของลูกหมีให้ทุกคนรับชมเลยค่ะ